เฮ้ยเสียงอะไรเอ๊ะนี่แหละที่ว่าเราจะมาเล่นซ่อนแอบกัน แล้วมันจะมีผีไม่ต้องกลัวหมอผีอยู่นี่เสียงอะไรอ่ะหยุดป๊านี่มันไม่ใช่บ้านตู่นะเพลงเสียวันนี้มันสุดแสนจะเซ็งรีเวอรี่ดีดอกงานที่กูสั่งไปอ่ะทำไรหรือเปล่าฉันไม่ทำเลยนี่เองเราสองคนนั้นดูท่าทางไม่เรามาจับหมาหรือมาขโมยรถนี่พี่มาใส่ขาลูกปิ๊กใจสองขาเอาอยู่บ่เอาไปไว้ศาลาหรือเราพักไหนละมึงมามันเสียงใครปัดนั่นดีมึงเซ็ตกูแน่อะไรวะแม่เสียงอะไรเนี่ยพวกเขามาทำอะไรที่นี่ขาดพี่เธองงเสียอยู่มาเบาหน่อยกลับไปแทะกระดูกที่บ้านดีกว่ามันมีสี่รอบอีกไม่นานมันจะมีสี่ขานะดันโอ้ยมาคุกกี้มีเท่าไหร่กูเหมาหมดเอาอย่างนี้นะคือเบบี้อ่ะเป็นเขาส่วนบีเบ้อ่ะเป็นตัวเองโอ้ยเขาเบื่อตัวเองแล้วเกินไปแล้วเว้ยเฮ้ยพวกเรามาดูอะไรกันเนี่ยตัวอะไรกันน่ะไอ้พวกมนุษย์เขาทำอะไรกันนะโอ้แม่เจ้าช่างอุบาทจริงๆโอ้ยสยิวหนังอีกหรือว่าหนังอาเนี่ยน่าเกลียดหรือว่าหนังหมาหนังคนดีเร็วคนกับมาอยู่ด้วยกันได้พี่ไม่เกี่ยวเลยไอ้พี่ไม่ต้องกลัวไอ้น้องไม่ต้องกลัวหมอเทียได้พี่เห็นเพื่อนหนูไหม